เฮ้โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวมาครับและชาวเกมเมอร์ทุกท่านและคนที่เพิ่งดู YouTube ครั้งแรกผมดัสเกมเมอร์วันนี้เราจะมาอัปแก้จากคลิปที่แล้วที่ผมได้แจกแมปไปคือตอนนั้นมันมีข้อผิดพลาดทางแอปนิดนึงแหละผมใช้ผิดแอปนะผมมี2แอปก็คือแอปโฟร์แชร์กับ Mediafire นะครับแต่ตอนนี้ผมลบโฟร์แชร์ทิ้งไปแล้วเพราะว่าผมก็ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดจริงๆครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ Mediafire ในการแจกลิงก์แทนนะครับก็ต่อจากนี้ผมจะนะครับพยายามใช้ Mediafire ในการแจกนะไม่ไปก๊อปเว็บมาแล้วนะก็คงมีแค่นี้แหละมั้งครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆกดซับส่วนคลิปพาทัวร์นะไปดูที่ช่องที่2ของผมได้โอเคก็คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ